โหวินาทีนั้นเหมือนวันสิ้นโลกเลยครับบั้งไฟ10 ล้านระเบิดตู้มกลางอากาศทุกคนกรี๊ดวิ่งหนีกันวุ่นวายแต่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นทุกคนก็เดินกลับมาที่เดิมดูต่อเฉยเลยที่นี่คือกุดว่าครับเทศกาลบั้งไฟตะไลล้านแห่งเดียวในโลกซ่อนอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่กาฬสินธุ์รอบนี้ผมลุยเองเลยครับดูบั้งไฟแสนตั้ง84บั้งยาวไปจนถึงบั้งไฟ20 ล้านอันสุดท้ายบางบั้งระเบิดกลางอากาศชิ้นส่วนปลิวมาทางคนดูเลยครับโคตรตื่นเต้นสะใจเลยดูผู้กล้าจุดบั้งไฟพอตะไลหมุนพุ่งขึ้นฟ้าคุณไม่มีทางรู้เลยว่าวินาทีต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นมาเที่ยวกุดว่าต้องทำยังไงไปตอนไหนพักที่ไหนถ่ายรูปมุมไหนแล้วจังหวะไหนห้ามพลาดเด็ดขาดผมสรุปมาให้หมดแล้วครับดูคลิปนี้จบไม่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วก่อนอื่นเลยทำไมเทศกาลบั้งไฟที่นี่ถึงพิเศษขนาดนี้บั้งไฟที่อยู่ในไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าบั้งไฟหางเป็นท่อตรงๆมีหางไม้ไผ่ยาวๆไว้ถ่วงสมดุลพุ่งตรงขึ้นฟ้าเลยภาพจำของทุกคนก็คงเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ที่กุดว่าไม่เหมือนที่อื่นที่นี่เขาจุดสิ่งที่เรียกว่าตะไลหรือบั้งไฟหมุนนั่นเองรูปร่างมันจะเหมือนจานร่อนยักษ์หรือไม่ก็ล้อเกวียนตรงกลางเป็นท่อเหล็กหนาๆแล้วมัดด้วยวงล้อไม้ไผ่รอบนอกพอจุดไฟปุ๊บลมจะพุ่งออกจากรูด้านข้างดันให้บั้งไฟหมุนติ้วๆทะยานขึ้นไปเหมือนดอกสว่านเลยครับพอขึ้นไปถึงจุดสูงสุดร่มชูชีพก็จะกางออกเองบอกเลยครับทั้งโลกมีให้ดูแค่ที่นี่ที่เดียวแล้วทำไมต้องมีเทศกาลนี้ล่ะครับคือทางภาคอีสานเนี่ยเขามีตำนานเล่าต่อกันมาว่าบนฟ้ามีเทพเจ้าแห่งฝนชื่อพญาแถนพอเข้าเดือนพฤษภาคมปุ๊บก็ได้เวลาชาวบ้านเริ่มทำนาถ้าปีไหนฝนไม่ตกทั้งปีไม่มีกินเลยนะชาวบ้านก็เลยจุดบั้งไฟพุ่งทะยานขึ้นฟ้าเพื่อไปสะกิดบอกพญาแถนว่าท่านครับได้เวลาปล่อยฝนลงมาแล้วนะพิธีกรรมนี้เขาเรียกว่าบุญเดือน6แต่ที่กุดว่ามันมีเบื้องหลังทางวัฒนธรรมที่ลึกกว่านั้นอีกเพราะที่นี่คือชุมชนของชาวพุทธไทยบรรพบุรุษของพวกเขาอพยพมาจากฝั่งลาวมีทั้งภาษาพูดท่ารำผ้าทอเอกลักษณ์แล้วก็ความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษของตัวเองในไทยเนี่ยจะเจอชาวพุทธไทยหลักๆที่สกลนครนครพนมแล้วก็กาฬสินธุ์ที่นี่แหละครับเพราะฉะนั้นงานบั้งไฟกุดว่ามันเลยไม่ใช่แค่จุดพลุขอฝนธรรมดาแต่มันคือวัฒนธรรมที่พวกเขาสืบทอดกันมานานหลายร้อยปีเลยครับแต่รู้ไหมครับว่าสมัยก่อนกุดว่าเขาก็จุดบั้งไฟแบบตรงๆเหมือนที่อื่นเนี่ยแหละจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ปี1976มีช่างฝีมือท่านหนึ่งชื่อว่านายพิสดาจำพลซึ่งทุกคนยกย่องให้เป็นปราชญ์ชาวบ้านคือบั้งไฟแบบตรงๆเวลาพุ่งตกลงมามันอันตรายมากอุบัติเหตุเกิดบ่อยแกก็เลยคิดค้นวิธีใหม่ทำบั้งไฟให้หมุนเหมือนจานร่อนพอถึงจุดสูงสุดปุ๊บร่มชูชีพก็กางออกแล้วค่อยๆลอยลงมาอย่างปลอดภัยพอถึงปี1978บั้งไฟตะไลทรงนี้ก็ถูกจุดในงานเทศกาลสำเร็จเป็นครั้งแรกตั้งแต่นั้นมากุดว่าก็กลายเป็นดินแดนบั้งไฟตะไลแห่งเดียวในโลกไปเลยครับ
ทีนี้เรามาดูตัวบั้งไฟกันบ้างครับโครงสร้างหลักๆแบ่งเป็น3ส่วนคือท่อดินปืนตรงกลางวงล้อไม้ไผ่รอบนอกแล้วก็ร่มชูชีพท่อตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเล็กอย่างบั้งไฟแสนเขาจะใช้ท่อ PVC แต่ถ้าเป็นรุ่นยักษ์บั้งไฟล้านขึ้นไปต้องใช้ท่อเหล็กเท่านั้นข้างในจะอัดดินปืนดำแน่นๆที่ผสมจากดินประสิวถ่านแล้วก็กำมะถันแต่บอกเลยครับว่าสูตรผสมของแต่ละทีมเนี่ยเป็นความลับขั้นสุดครับที่ท่อเขาจะเจาะรูเฉียงๆเอาไว้พอจุดไฟปุ๊บแก๊สจะพุ่งออกทางนี้แหละสร้างแรงดันให้บั้งไฟหมุนติ้วๆขึ้นไปส่วนวงนอกที่เห็นเป็นไม้ไผ่สารถ้าบั้งใหญ่นี่เส้นผ่าศูนย์กลางกว้างถึง 5-7 เมตรเลยนะส่วนร่มชูชีพเขาจะใช้ผ้าหรือใบตองห่อไว้แล้วมัดด้วยเชือกฟางข้าวพอความร้อนเผาเชือกขาดปุ๊บร่มก็จะกางออกเองทีนี้บั้งไฟเขาแบ่งเป็น4รุ่นครับรุ่นเล็กสุดบั้งไฟแสนท่อกว้างประมาณ4นิ้วยาว3เมตรหนักหลายร้อยกิโลกรัมเป็นตัวหลักของการแข่งเลยปีนี้มีตั้ง84บั้งเนี่ยใหญ่ขึ้นมาหน่อยบั้งไฟล้านท่อกว้าง 5-6 นิ้วยาว6เมตรน้ำหนักปลาไป1ตันต้องใช้รถเครนยกเท่านั้นครับใหญ่กว่านั้นอีกบั้งไฟ10ล้านท่อกว้าง 8.5 นิ้วหนักหลายตันแล้วก็รุ่นยักษ์สุดบั้งไฟ20ล้านท่อกว้างถึง 10.5 นิ้วหนักมหาศาลมากต้องใช้เครนตัวใหญ่แถมต้องมัดให้แน่นหนาสุดๆนี่คือไฮไลท์ของงานเลยครับปีหนึ่งมีจุดแค่บั้งเดียวเท่านั้นมาเริ่มเรื่องเวลากันก่อนเลยครับเทศกาลบั้งไฟเนี่ยเขาจะจัดช่วงกลางเดือนพฤษภาคมของทุกปีสำหรับปี 2026 จะจัดวันที่ 15-17 พฤษภาคมวันที่ 16 จะเป็นวันขบวนแห่ส่วนวันที่ 17 คือวันจุดบั้งไฟไฮไลท์สำคัญที่สุดวันที่ 17 ช่วงบ่าย 2-4 โมงเย็นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเรื่องการเดินทางกันบ้างครับโลเคชั่นของกุดว่าเนี่ยแอบมีความก้ำกึ่งนิดหนึ่งเพราะมันอยู่ตรงกลางระหว่างกาฬสินธุ์กับมุกดาหารพอดีเลยขับรถจากฝั่งไหนมาก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงทีนี้มี3วิธีให้เลือกวิธีแรกคือขับรถมาเองข้อดีคืออิสระมากจะแวะเที่ยวฝั่งไหนก็ตามใจเราเลยแต่ข้อเสียคือขับรถเหนื่อยมากอย่างผมเนี่ยขับจากชลบุรีมาถึงกาฬสินธุ์ซัดไปเต็มๆ10ชั่วโมงรวดเลยครับวิธีที่2สำหรับสายเซฟงบก็นั่งรถทัวร์นครชัยแอร์เส้นทางกรุงเทพถึงมุกดาหารของเขาจะมีจุดจอดผ่านๆตรงกุดว่าให้ลงอยู่แต่ต้องโทรเช็คแล้วย้ำกับเขาให้ดีล่วงหน้านะเพราะถ้าไม่มีใครแจ้งลงเนี่ยรถเขาจะไม่แวะจอดให้เลยครับวิธีที่3บินมาลงสนามบินขอนแก่นแล้วค่อยเช่ารถขับต่อประหยัดเวลาสุดแต่ก็แอบกระเป๋าฉีกเหมือนกันใครมีงบเหลือๆค่อยพิจารณาวิธีนี้แต่ถ้าให้ผมแนะนำขับรถมาเองดีที่สุดครับเพราะทั้งฝั่งกาฬสินธุ์กับมุกดาหารมีที่ให้แวะดูแวะเที่ยวเยอะมากถ้าไม่มีรถใช้เนี่ยบอกเลยว่าย้ายฝั่งลำบากแน่นอนมาดูเรื่องที่พักกันบ้างครับรอบนี้ผมเลือกไว้2ที่นะไม่ได้พักโฮมสเตย์แถวกุดว่าที่แรกคือโรงแรมดีโน่สตูดิโอในตัวเมืองกาฬสินธุ์เป็นธีมไดโนเสาร์เลยผมไปถึงดึกมากแล้วห้องธรรมดาเต็มหมดเหลือแต่ห้องใหญ่ราคาเต็ม 1,300 บาทแต่เจ้าของใจดีมากลดให้ผมเหลือแค่ 1,000 เดียวเองครับห้องกว้างจริงนอนสบายแถมมีตุ๊กตาไดโนเสาร์วางไว้ให้ด้วยนะตรงล็อบบี้มีพินแบบให้เราปักหมุดด้วยว่ามาจากประเทศไหนเจ๋งดีส่วนอาหารเช้าต้องเพิ่มอีก150 บาทนะวันนี้เรื่องเกี่ยวแค่ว่านูเบอรี่โอเคที่ที่2คือ Riverfront Hotel อยู่ที่มุกดาหารบอกเลยว่านี่คือโรงแรมที่คุ้มที่สุดเท่าที่ผมเคยพักมาเลยแค่650 บาทแต่รวมอาหารเช้าด้วยเนี่ยนะตอนเช้านั่งกินข้าวไปดูวิวแม่น้ำโขงไปโคตรชิลเลยพนักงานบริการดีเตียงนุ่มบอกเลยว่าคุ้มสุดๆครับที่นี่แต่ถ้าใครอยากนอนใกล้กุดว่าที่สุดให้ลองหาแถวอำเภอกุชินารายดูแต่เตือนเลยนะว่าต้องจองล่วงหน้านานๆเพราะช่วงงานเนี่ยโรงแรมแถวนั้นจะเต็มหมดทุกที่ครับวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นวันเดินทางครับผมขับรถจากชลบุรีขับมาเต็มๆ10ชั่วโมงรวดถึงกาฬสินธุ์ตอน 2 ทุ่มลงรถปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคือกินผมไปร้านลาบโต๊ะแดงกาฬสินธุ์อยู่ในเมืองเลยมีแอร์ราคาไม่แพง
แนะนำ3เมนูครับลิ้นวัวกิมจิเนื้อแล้วก็สปาเกตตี้เนื้อเมนูนี้เขาใส่น้ำปลาลงไปด้วยฟังดูแปลกนะแต่ฟิลอีสานมาเต็มรสชาติพิเศษมากกินเสร็จตอน3 ทุ่มกว่าๆก็เข้าโรงแรมดีโน่เตรียมตัวสำหรับงานแห่พรุ่งนี้วันที่16ครับวันที่16ตอน8 โมงครึ่งออกจากกาฬสินธุ์9 โมงครึ่งก็ถึงกุดว่าครับผมจอดรถที่โรงเรียนศรีกุดว่าเรืองเวทเป็นโรงเรียนที่อยู่ข้างๆเทศบาลแต่เตือนนิดนึงนะเส้นทางแห่ตรงถนนสมเด็จถึงมุกดาหารเขาปิดถนนตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงรถที่จอดเส้นนี้ต้องรอหลังบ่ายโมงถึงจะออกได้นะครับมาดูตารางงานแห่กันครับ10 โมงครึ่งพิธีเปิดตรงนี้สำคัญมากรถแห่ทุกคันจะจอดสแตนด์บายหน้าเทศบาลคุณเดินเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้เลย那边有松鼠，松鼠是罗伟的上海亚拉。这有趣了，这枕头应该是他们以前像是有压手工的东西啊。哦，有芒果，大颗，漂亮。这个就是他们的羊群文化，多鱼。这个是烙烤吧，白酒哦，哇，这很漂亮哦，哇，不一样。我觉得它上面这个圆圈火箭超酷的，哇，这个细节也是不错，很漂亮。11 โมงตรงรำที่ลานหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลกุดว่ามีนางรำตั้งแต่วัยรุ่นยันผู้ใหญ่อลังการมาก11 โมงครึ่งขบวนเริ่มเดินจากเทศบาลไปจบที่วัดกอกต้องปีนี้มีทั้งหมด9ขบวนแห่เสร็จประมาณบ่าย 2ครับเส้นทางขบวนแห่ผมแบ่งเป็น3ช่วงครับต้นกลางแล้วก็ปลายช่วงแรกคนน้อยถ่ายรูปง่ายขบวนเพิ่งเริ่มพลังยังล้นรำกันแรงมากแต่ข้อเสียคือช่วงเที่ยงถึงบ่าย 2แดดจะเผาจนร่างละลายเลยช่วงกลางรำเต็มที่ที่สุดเพราะมีแท่นกรรมการอยู่ตรงนี้แถมมีของดี2อย่างคือเซเว่นสาขาเดียวในถนนเส้นนี้แล้วก็ตลาดเล็กๆไส้กรอกร้านที่ผมชอบที่สุดก็อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังข้อเสียคือคนเยอะสุดช่วงปลายหน้าวัดคือคักสุดฟิลงานวัดเลยร้านขายรองเท้านี่เวอร์มากคู่ละ29 บาทสักพักลดเหลือ19 บาทถูกจนมงครับข้อเสียคือขบวนใกล้จะจบแล้วยืนฝั่งซ้ายหรือขวาดีฝั่งซ้ายเพราะขบวนเดินชิดซ้ายกรรมการก็อยู่ซ้ายมุมนี้ดีสุดทริคถ่ายรูปนิดหนึ่งขบวนไม่ได้เดินตลอดเขาจะเดินหยุดรอถ่ายตอนเขาหยุดนิ่งจะง่ายสุดครับมาดูกันครับว่าในขบวนแห่มีอะไรน่าสนใจบ้างไฮไลท์แรกคือรถแห่แต่ละคันมีธีมของตัวเองเลยนะทั้งรถดนตรีพิณไฟฟ้าอีสานเท่มากธีมไดโนเสาร์ผ้าไหมไม้กวาดหมอนข้าวขนาดลูกเสือยังมีรถแห่ของตัวเองเลยดูกันเพลินมากแล้วจุดว้าวคือรถแห่ไดโนเสาร์เนี่ยครับภาคอีสานบางพื้นที่มีวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องอวัยวะเพศกับการเจริญพันธุ์ดีไซน์รถไดโนเสาร์พวกนี้เลยดูเวอร์มากเห็นแล้วขำเลยส่วนชุดไทยไฟจะมีเครื่องหัวที่ยิ่งขึ้นไปเหมือนเปลวไฟอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของงานบั้งไฟกุดว่าเลยนะครับไม่เหมือนชุดอีสานทั่วไปแล้วก็มีตัวละครกระรอกขาวกับคู่รักขี่ม้าอันนี้เกี่ยวเนื่องกับตำนานผาแดงนางไอเนื้อเรื่องซับซ้อนกว่าโรมิโอกับจูเลียตอีกครับแถมจบแบบเศร้าด้วยในเน็ตมีข้อมูลเยอะมากใครสนใจลองไปหาอ่านดูนะแล้วก็แถมท้ายนิดนึงผู้นำขบวนของแต่ละทีมส่วนใหญ่เป็นคนสวยๆทั้งนั้นเลยครับใครอยากถ่ายรูปคู่เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดลองเทียบกับยโสธรแป๊บหนึ่งครับยโสธรจะเป็นงานเทศกาลใหญ่มีรถแห่แบบโบราณอลังการมากเป็น10คันเลยแต่ที่กุดว่าไม่เหมือนกันปีนี้เท่าที่ผมจำได้มีรถแห่คันใหญ่แค่คันเดียวเองครับ
ที่เหลือจะเป็นระดับชุมชนท้องถิ่นแต่ที่นี่มีสิ่งที่ยโสธรไม่มีคือชาวบ้านไม่ต้องไปแย่งที่นั่งกันเลยเขาจะยกเก้าอี้มานั่งตัวเล็กๆมานั่งหน้าบ้านตัวเองแล้วก็นั่งดูขบวนพาเหรดผ่านไปฟีลแบบชิลมากแล้วก็โลคอลสุดๆเลยครับสุดท้ายมาพูดเรื่องของกินกันครับในงานวัดมีของอร่อยเพียบเลยนะแต่ที่ผมแนะนำที่สุดในทริปนี้เลยก็คือไส้กรอกอีสานกับหมูยอไม้ละ10 บาทเองเนี่ยตัวไส้กรอกข้างในจะเป็นหมูใส่เส้นหมี่รสชาติหวานๆเค็มๆหอมมากๆส่วนหมูยอเนี่ยผมกินทีเดียว5 ไม้รวดเลยครับกรอบนอกนุ่มในอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินในไทยเลยพิกัดคือร้านไส้กรอกข้างนอกตลาดเล็กๆข้างเซเว่นช่วงกลางแห่นี่แหละแต่ขอเตือนไว้เรื่องหนึ่งนะกินเสร็จแล้วปากจะแห้งมากกระดกน้ำเท่าไหร่ก็ไม่พอเดาว่าใส่ผงชูรสแบบจัดเต็มแน่นอนมีหน้าหลังถึงอร่อยขนาดนี้ส่วนเรื่องผลไม้เดือนพฤษภาคมเป็นฤดูกาลของลิ้นจี่มีขายทุกที่เลยแล้วอีกอย่างคือภาคอีสานก็มีทุเรียนของตัวเองด้วยนะอย่างที่ศรีสะเกษเนี่ยหลายคนคิดว่าทุเรียนไทยมีแค่ที่ชุมพรกับจันทบุรีแต่จริงๆภาคอีสานก็มีเหมือนกันครับ然后这么多钱呢บ่าย2 โมงขบวนพาเหรดก็จบแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรต่อแล้วก็ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆนี่เนาะถึงตอนกลางคืนจะมีงานวัดมีหมอลำก็เถอะแต่ผมก็ไม่ได้อินกับหมอลำเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลแล้วสู้ขับลึกเข้าไปอีกหน่อยดีกว่าครับสถานีต่อไปมุกดาหารขับรถอีก1 ชั่วโมงไปพักที่ Riverfront Hotel กันตัวเมืองมุกดาหารตอนกลางคืนเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปิดเลยครับขนาดงานวัดยังไม่มีคนเลยเนี่ยสุดท้ายผมก็เลยไปจบที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ไปนั่งกินหมูกระทะริมแม่น้ำโขงโอ้โหฟีลชิลมากทำไมผมถึงมามุกดาหารแล้วที่นี่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกเลยแต่ตอนนี้เรากลับมาที่เส้นเรื่องหลักของเรากันก่อนดีกว่าวันที่17 พฤษภาคมวันยิงบั้งไฟไฮไลท์ของจริงเริ่มแล้วครับเราออกจากมุกดาหารตอน 8:30 ถึงกุดว่าตอน 9:30 เรื่องที่จอดรถเนี่ยผมขอแนะนำโรงเรียนกุดว่าวิทยาเลยครับคันละ60 บาทที่จอดเยอะมากข้อดีที่สุดคือตอนเลิกงานเอารถออกง่ายมากแต่ข้อเสียคือต้องเดินไกลนิดนึงเดินไปถึงวัดประมาณ5 นาทีแต่ถ้าจะเดินลึกเข้าไปถึงลานจัดงานเลยเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ15 นาทีครับอีกทางเลือกหนึ่งคือไปจอดในทุ่งนาขับเข้าทางซอย 8 ถนนนินถนอมเมืองแต่ผมไม่แนะนำเลยนะครับคือพื้นที่มันกว้างก็จริงแต่พอฝนตกปุ๊บมันจะกลายเป็นบ่อโคลนทันทีเลยล้อรถนี่หมุนฟรีอยู่ในโคลนติ้วๆบางคันขับขึ้นมาไม่ได้เลยนะเนี่ยอย่างปีนี้ตอนบ่ายฝนก็ตกหนักมากถ้ามาคราวหน้าผมก็ยังจะเลือกจอดที่โรงเรียนเหมือนเดิมครับลานจุดบั้งไฟจะอยู่หลังวัดกอกต้องครับตำรวจเขาจะกั้นไว้ไม่ให้รถเข้าวัดเลยนะยกเว้นพวกรถเครนที่บรรทุกบั้งไฟลานเท่านั้นถึงจะเข้าได้เพราะงั้นเราก็ต้องเดินเข้าจากทางวัดเนี่ยแหละพอเดินเข้าไปปุ๊บโอ้โหจะเห็นทุ่งนาที่กว้างมากทั้งลานเขาจะแบ่งเป็น3 โซนครับโซนแรกคือโซนบังเกอร์ตรงนี้คือจุดที่ตื่นเต้นที่สุดตอนบ่ายเลยโซนที่2คือโซนจุดบั้งไฟแสนบั้งไฟตัวหลักทั้ง84บั้งจะจุดกันตรงนี้แล้วก็โซนที่3โซนบั้งไฟล้านถึง10 ล้านพวกบั้งไฟยักษ์ที่ต้องใช้รถเครนจะจุดกันที่โซนนี้หมดเลยแล้วมันมีปรากฏการณ์ตลกๆอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากครับคือคนดูจะยิ่งขยับเข้าไปใกล้เรื่อยๆพอคนข้างหน้าบังวิวปุ๊บเราก็จะขยับไปข้างหน้าใช่ไหมทีนี้คนข้างหลังเขาก็ขยับตามเรามาอีกกลายเป็นว่าทุกคนค่อยๆดันกันไปข้างหน้าเป็นแผงเลยตอนเช้ากับตอนเที่ยงเนี่ยทุกคนยังนั่งดูกันไกลๆอยู่เลยนะแต่พอถึงตอนบ่าย 3 บ่าย 4ปรากฏว่าทุกคนแห่ไปรวมตัวกันอยู่หลังบังเกอร์หมดเลยครับขอเตือนเรื่องสำคัญสุดๆก่อนเลยครับเรื่องห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือตรงทางเข้าวัดนะอยู่บนถนนสมานมิตรหนองห้างเข้าฟรีเพราะถ้าเดินลึกเข้าไปในทุ่งนาแล้วไม่มีห้องน้ำแล้วนะครับต้องจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเดินเข้าไปอันนี้สำคัญมากมาดูตารางเวลาจุดบั้งไฟปีนี้กันครับเริ่ม 8 โมงเช้าด้วยบั้งไฟแสนปีนี้มีทั้งหมด84บั้งทำเวลากันดีมากแทบไม่ได้พักเลย10 โมงจะเป็นบั้งไฟล้าน
ตอนเที่ยงก็บั้งไฟล้านแต่ตรงกลางมีขั้นด้วยบั้งไฟ800,000บั้งหนึ่งด้วยพอบ่าย2 โมงจะเป็นคิวของบั้งไฟ10 ล้านครับแล้ว4 โมงเย็นคือบั้งไฟ20 ล้านที่เป็นไฮไลท์ปิดท้ายงานอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะช่วงบ่าย2 ถึง 4 โมงเย็นเนี่ยคือหัวใจหลักของงานนี้เลยถ้าพลาดช่วงนี้ไปคือมาเสียเที่ยวฟรีๆเลยนะครับเขาให้คะแนนบั้งไฟกันยังไงรู้ไหมครับจริงๆแล้วดูแค่2 ตัวชี้วัดหลักๆเองครับอย่างแรกคือความสูงบั้งไฟทุกบั้งจะติด GPS ไว้เลยนะโฆษกก็จะประกาศตัวเลขสดๆเลย700 800 900 1,000ทุกคนก็จะเงยหน้าจ้องดูบนฟ้าพร้อมกันหมดเลยอย่างที่2คือเวลารวมที่ลอยอยู่ในอากาศตั้งแต่ลอยขึ้นไปจนตกถึงพื้นยิ่งนานยิ่งดีอ้าวแล้วเรื่องการหมุนที่สมดุลกับเรื่องร่มชูชีพล่ะ2 อย่างนี้คือปัจจัยที่ส่งผลต่อตัวชี้วัดหลักคือถ้าบั้งไฟหมุนไม่นิ่งบินเอียงมันก็จะขึ้นไปไม่สูงพอไม่สูงเวลาลอยอยู่ในอากาศก็น้อยลงแต่ถ้าร่มกลางเต็มที่ก็จะลอยตัวได้นานได้คะแนนสูงถ้าไม่กลางแล้วตกกระแทกพื้นเลยอันนี้คะแนนต่ำแน่นอนครับมีอีกเรื่องครับโฆษกในงานเล่าเรื่องขำๆให้ฟังเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีบั้งไฟที่ลอยอยู่ในอากาศนานมากนานจนลอยไปตกที่จังหวัดมหาสารคามนู่นเลยนะครับไม่รู้ว่าแกพูดเล่นหรือเรื่องจริงนะเนี่ยแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงคือบ้าไปแล้วครับ飞到不知道哪里去了。这个不要听，这个没有点好。对，这跟点的人有关系。这个也不是很高，还没有点好，可能少点1根哦。斜掉了，斜掉，下来，斜掉了。也没开伞，也没开伞啊！哇！太危险了，我的妈啊！ขั้นตอนการจุดบั้งไฟที่นี่แปลกมากครับถ้าคุณคิดภาพว่าเหมือนจุดประทัดที่มีสายชนวนแล้วยืนรอที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นเลยบั้งไฟตะไลของกุดว่าไม่มีสายชนวนนะเขาจะเจาะลู่ดินปืนไว้ที่ตัวกระบอกตรงกลางแล้วก็จะมีคนถือคบเพลิงหลายๆคนเข้าไปจี้ไฟที่รูพร้อมกันเลยครับความพร้อมเพรียงคือจุดชี้เป็นชี้ตายเลยนะถ้ามีใครช้าไปแค่ครึ่งวินาทีรูบางรูไม่ติดไฟบั้งไฟจะบินเอียงหรืออาจจะเสียการควบคุมไปเลยพอจุดเสร็จปุ๊บทุกคนต้องวิ่งหนีสุดชีวิตเข้าบังเกอร์เลยครับไม่มีเวลาให้ตั้งตัวเลยส่วนบั้งไฟยักษ์นี่ยิ่งเวอร์เข้าไปใหญ่ผมเห็นบั้งไฟ20 ล้านรอบนี้ใช้คนช่วยกันเป็น10 คนเลยครับมีทั้งคนจุดไฟคนช่วยหมุนบั้งไฟแล้วก็คนช่วยประคองฐานพอจุดเสร็จทุกคนก็วิ่งหนีตายกลับเข้าบังเกอร์เหมือนกันเลยอีกเรื่องที่น่าสนใจคือพลุสัญญาณก่อนยิงครับก่อนจุดบั้งไฟแสนเขาจะยิงพลุเตือนก่อน1 นัดเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าบั้งไฟจะจุดแล้วนะวิ่งเร็วส่วนบั้งไฟล้านกับ10 ล้านจะอลังการกว่าพลุเตือนจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้ไฟเลยและพร้อมกันนั้นก็จะมีสตาฟคอยแกว่งแท่งไฟไล่คนดูเพื่อไม่ให้เข้ามาใกล้เกินไปและเขาก็มีประเพณีด้วยนะครับคนในทีมจะมีการไหว้ขอพรบั้งไฟให้ลอยขึ้นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็อีกหนึ่งประเพณีคือการทาโคลนทั้งตัวหรือที่เรียกว่าปะโคลนทำไมต้องทาโคลนมี3 เหตุผลครับ 1. การความร้อนเดือนพฤษภาคมอากาศร้อนจัดมากแถมต้องเจอกับความร้อนตอนจุดบั้งไฟอีกโคลนจะช่วยปกป้องผิวได้ 2. คือความรู้สึกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการทาด้วยกันวิ่งหนีด้วยกันมันคือสปิริตของทีมแล้วก็ 3. เพื่อความใกล้ชิดกับผืนดินอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการขอฝนครับมีประเพณีทิ้งท้ายอีกอย่างทีมไหนแพ้จะโดนจับโยนลงบ่อโคลนเลยนะครับ
มาต่อกันที่กฎในงานที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่างแรกแถวโต๊ะบรรยายห้ามกางร่มนะ เพราะจะไปบังสายตาของคนภาคเขา อย่างที่ 2 ต้องพกเงินสดไปด้วยนะครับ แม่ค้าหลายร้านสแกนจ่ายไม่ได้เลย มีครั้งหนึ่งผมไม่ได้พกเงินสดไป ป้าคนขายใจดีให้ผมค้างเงินไว้ก่อน แถมยังอุตส่าห์วิ่งไปหา QR code มาให้ผมสแกนอีก คนที่นี่มีน้ำใจมาก แล้วอย่างที่ 3 พอบั้งไฟลอยขึ้นฟ้าแล้วให้จ้องดูทิศทางที่มันจะตกไว้เลยนะครับอย่ามัวแต่เล่นมือถือนะถ้าเกิดร่มชูชีพไม่กางขึ้นมาต้องระวังบั้งไฟตกใส่หัวอันตรายมากถ้าใครลืมเอาอะไรมาในงานมีของขายนะครับเก้าอี้380 บาทร่มคันใหญ่400 บาทร่มคันเล็ก100 บาทส่วนของจำเป็นที่ต้องเตรียมไปเอง 1. หมวกกันแดดครับแนะนำแบบที่คนงานก่อสร้างใช้กันที่มันมีผ้าปิดคอข้างหลังได้ด้วย 2. เสื้อแขนยาวกันแดดหรือปลอกแขนเพราะแดดที่นี่เผาคนสุกได้เลยวันนั้นผมติดกระดุมไม่ดีหน้าอกเลยเป็นรอยไหม้แดดรูปตัววีเลยแถมมือก็ไหม้ด้วยกลับมาผิวกลายเป็น2 สีเลยเนี่ยผิวตรงข้อมือก็ทั้งดำทั้งเหี่ยวทั้งแห้งเลยครับ 3. อุปกรณ์กันฝนกันแดดต้องเอาไปทั้งร่มคันใหญ่ทั้งคันเล็กเลยนะทำไมต้องเอาไป2 แบบร่มคันใหญ่เอาไว้บังท่อนบนครับแต่ตอนเที่ยงที่เราต้องแหงนหน้าดูบั้งไฟร่มใหญ่จะบังสายตาเราก็จะเผลอก้าวตัวออกมาดูตอนนั้นแหละขาเราจะโดนแดดเผาร่มเล็กเลยเอาไว้บังขาโดยเฉพาะเลย 4. เก้าอี้พับหรือเสื่อรองนั่งเพราะพื้นทุ่งนามันขรุขระไม่สม่ำเสมอไม่มีเก้าอี้นี่จะเมื่อยสุดๆเลยครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเดือนพฤษภาคมเป็นหน้าฝนครับอย่างปีนี้ตอนบ่ายฝนตกหนักมากยังไงก็ต้องพกร่มไปด้วยนะไม่งั้นเปียกฝนเป็นหวัดขึ้นมาจะไม่ดีนะเนี่ยตลอดทั้งวันเนี่ยมีจังหวะบ้าๆเกิดขึ้นหลายรอบเลยครับผมขอเล่าความช็อกรอบแรกก่อนเลยบั้งไฟลูกที่6ลอยขึ้นไปได้แป๊บเดียวบั้งไฟแตกกลางอากาศเลยครับพอแตกปุ๊บมันหมุนกลับหัว180องศาพุ่งลงมาเลยแล้วตัวขับเคลื่อนก็เหวี่ยงกระเด็นไปทางที่คนดูนั่งอยู่เลยโอ้โหหน้างานตอนนั้นน่ากลัวมากOh my god! Holy crap! Jesus! 直接炸到那边去！哇！我太扯！Oh my god! Holy shit! 直接爆了，直接爆！我的天啊！我看才喊下来了，靠背。坐前排也是有风险的呢，看太扯，直接爆开，直接乱射，你知道吗？我靠，太可怕了，不能再往那边坐了，再往那边坐真的会被射到。哇，太可怕了，太可怕了！如果火箭在爆炸的话，后面这个水潭我就直接跳下去。太猛了！刚刚那个爆炸。นี่กินนู้นไม่กล้ากินลองชิมดูโอ้คืออะไรอ่ะมันกินได้เหรอได้มันอยู่ตามต้นไม้โอ้แกกินมันออกก็ได้เนี่ยแต่ผมกินหมดเลยพี่กินเหรอเดี๋ยวผมต้องกินดูแต่เป็นมันๆนะมันฮะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันกลางไหมมันตรงพระอาทิตย์พอดีเลยกับตรงหัวเราพอดีเลยใช่โลกกลางแล้วโลกกลางแล้วแล้วก็มาถึงจุดพีคที่สุดของวันครับบั้งไฟ10 ล้านระเบิดตู้มกลางอากาศเลยวินาทีนั้นเหมือนวันสิ้นโลกเลยจริงๆนะเนี่ยคนกรี๊ดกันลั่นวิ่งหนีกันกระเจิงเลย哇哦，爆炸了！哇！哦，我天哪！
哇，10篮没了，10篮没了，爆了！Oh my，哦，我的天，10篮没有了，我看，哇，没了。10篮没有了，刚刚现场大家都在逃跑，你知道吗？我看，哇，10篮没了，直接在天空解体。哦，速度白，速度白，哇，没了。หลายคนอาจจะคิดว่าอ้าวบั้งไฟ10 ล้านใช้ท่อเหล็กไม่ใช่เหรอทำไมยังระเบิดอีกล่ะความจริงคือการระเบิดไม่ค่อยเกี่ยวกับวัสดุครับแต่มันเป็นปัญหาที่ดินปืนถ้าความชื้นไม่ได้หรืออัดไม่แน่นพอไฟไหม้ไปโดนจุดที่มันหลวมความดันข้างในจะพุ่งปรี๊ดเลยท่อเหล็กแข็งแค่ไหนถ้าความดันมากพอก็ระเบิดได้หมดนี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมยิ่งทำใหญ่ยิ่งทำยากแต่ที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือผ่านไปไม่กี่นาทีทุกคนก็ค่อยๆเดินกลับมานั่งที่เดิมแล้วดูต่อหน้าตาเฉยเลยครับไม่มีใครสั่งหยุดงานก็ลุยต่อนี่แหละครับกุดว่าพอช่วงบ่าย3 โมงอากาศก็เปลี่ยนกระทันหันเลยครับฝนตกหนักมากโฆษกในงานยังพูดติดตลกเลยว่าพญาแถนคงได้ยินเสียงบั้งไฟพวกเราแล้วเลยส่งฝนลงมาให้แต่ที่พีคสุดๆคือฝนตกหนักขนาดนี้บั้งไฟก็ยังจุดติดแล้วลอยขึ้นฟ้าได้ตามปกติเลยครับเทคนิคเขาเก่งกันมากๆจริงๆเนี่ย跑了，跑了！ตอนเช้าผมยังนั่งดูอยู่ไกลๆครับแต่พอบ่ายปุ๊บผมตัดสินใจพุ่งไปข้างหน้าสุดเลยไปอยู่หลังบังเกอร์เลยอยู่หลังบังเกอร์นี่โคตรตื่นเต้นเลยครับมีคนไปจุดไฟมีคนช่วยหมุนบั้งไฟวินาทีที่ไฟติดปุ๊บทุกคนเริ่มวิ่งหน้าตั้งกันเลยแล้วก็ไปนั่งยองๆลงหลังบังเกอร์โผล่มาแค่หัวเพื่อดูบนฟ้าพอวินาทีที่บั้งไฟกลางร่มสำเร็จปุ๊บทุกคนก็พุ่งตัวออกจากบังเกอร์ออกมาเต้นออกมาเฮกันลั่นเลยครับบรรยากาศตอนนั้นมันอธิบายยากมากเลยมันอันตรายนะมันบ้าบิ่นมากแต่มันก็สนุกสุดๆเลยครับบรรยากาศแบบนี้สวยงามครับโดยการของนักไฟผมโดนที่โรงพักเด็กครับหลังจากเชื่อที่จะถึงสามในเวลาที่เท่า6 2 5 3 9ที่เวลาที่สุดดาวถึงร้อยที่เอาละเอาถึง2 เลยจะบอก开闪了。จริงๆบั้งไฟ20 ล้านมีคิวตอน4 โมงแต่ฝนตกหนักเลยเลื่อนมาประมาณ5 โมงเย็นไฮไลท์สุดท้ายก็มาถึงครับเขาต้องใช้รถเครนคันใหญ่ยกขึ้นไปบนฐานยิงเลยนะมีคนขึ้นไปช่วยติดตั้งเยอะมากพวกนักการเมืองกับข้าราชการก็มารุมถ่ายรูปกับสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้กันเต็มไปหมดเลยครับบั้งไฟลูกนี้ใหญ่จริงๆท่อตรงกลางนี่เบิ่มเริ่มเลยแค่คิดว่าจะส่งไอ้เจ้านี่ขึ้นฟ้าได้ยังไงก็รู้สึกว่ามันเจ๋งมากแล้ว香蕉啊！要请人出场了，要出场了。很近了，点了，大家要跑了！哦，点起来，点起来！哦，开始要起来了，起来！跑了！哇！飞了，飞了！高亮飞了！
在飞！哇！啊！下来下来了！来开！可以！耶！好！啵！来了！哦！พอบั้งไฟ 20 ล้านลูกนี้ยิงขึ้นไปปุ๊บก็ถือว่างานเทศกาลปีนี้จบลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับระหว่างทางขับรถกลับบ้านฝนก็เทลงมาอย่างหนักอีกรอบเลยครับผมนี่คิดในใจเลยว่านี่แหละสัญญาณว่าปีนี้พวกเราขอฝนกันสำเร็จอย่างงดงามเลยจริงๆครับสุดท้ายนี้ผมขอมาสรุปเปรียบเทียบให้ฟังชัดๆเลยครับระหว่างยโสธรกับกุดว่าถ้าพูดถึงเรื่องขบวนแห่ยังไงยโสธรก็กินขาดครับขบวนรถแห่บั้งไฟคันใหญ่ๆอลังการเป็น10คันเนี่ยกุดว่าไม่มีแบบนั้นแน่นอนแต่ถ้าเป็นเรื่องการจุดบั้งไฟผมเชียร์กุดว่าขาดใจเลยครับทำไมล่ะเพราะบั้งไฟที่ยโสธรมันอารมณ์เหมือนการแสดงโชว์ทุกอย่างถูกคำนวณเตรียมการไว้หมดแล้วพอดูไปสัก 2-3 บั้งข้างหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นแล้วแต่ที่กุดว่ามันเหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์หน้างานเลยครับคุณไม่มีทางรู้เลยว่าวินาทีต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นบั้งไฟอาจจะระเบิดตู้มกลางฟ้าตัวขับเคลื่อนอาจจะเหวี่ยงกระเด็นใส่คนดูร่มชูชีพอาจจะไม่กางหรือถ้ากางสำเร็จทุกคนก็พร้อมใจกันพุ่งตัวออกมาเต้นฉลองกันสุดเหวี่ยงความไม่แน่นอนที่เดาทางไม่ได้เนี่ยแหละครับคือเสน่ห์ที่น่าหลงใหลที่สุดของกุดว่าเลยสรุปเลยนะเทศกาลบั้งไฟกุดว่าคือติดท็อป 3 งานเทศกาลในเมืองไทยที่ผมชอบที่สุดเลยครับแนะนำว่าต้องมาให้ได้สักครั้งเลยนะขอมาไฮไลท์จุดสำคัญให้ฟังอีกรอบนะครับข้อแรกช่วงบ่าย 2-4 โมงเย็นของวันที่ 17 ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะข้อ 2 ถ้ามีเวลาแค่วันเดียวให้พุ่งเป้าไปที่วันที่ 17 วันยิงบั้งไฟวันเดียวเลยส่วนขบวนแห่วันที่ 16 ข้ามไปได้เลยไม่ต้องเสียดายข้อ 3 แนะนำให้ขับรถมาเองพักที่กาฬสินธุ์หรือมุกดาหารจอดรถที่โรงเรียนพกเงินสดติดตัวเยอะๆแล้วก็ที่สำคัญต้องเอาร่มมาทั้งคันใหญ่ทั้งคันเล็กเพื่อกันแดดกันฝนด้วยนะครับเตรียมตัวตามนี้ครบคุณก็พร้อมลุยงานนี้แล้วครับคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกมุกดาหารแบบเต็มๆเลยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสุดท้ายขอทิ้งคำถามไว้หน่อยมีใครเคยไปงานบั้งไฟกุดว่ามาแล้วบ้างคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเฮ้ยเปิดไหมเปิดไหมเฮ้ย บ้างนี้